บพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกาฟิลนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนสร้างเครื่องบินกันนะครับเดี๋ยวพื้นที่มันเต็มแล้วสนามบินตรงนี้ข้อแรกก็ใส่สีดำเป็นล้อนะอย่างนี้แล้วก็สแลบอย่างนี้นะแล้วก็บล็อกดินเหนียวนะอย่างนี้มา3 4 1 2 3 4โอเคสัก5บล็อกแล้วกันนะครับแล้วข้างล่างอีก15ตรงนี้ไม่นับแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณนี้แล้วก็ห่างมาข้างหลังอีก1 2 3แล้วก็วางบล็อกที่4ตรงนี้อย่างนี้เข้ามาครับประมาณอย่างนี้นะต่อมาครับก็เป็นข้างหน้า2นะแล้วก็เข้ามาตรงล้อนี่นะครับอย่างนี้ใส่มาอย่างนี้นะถูกแล้วเดี๋ยวนะครับอย่างนี้เอามาต่อกันเลยนะอย่างนี้แหละมันจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมันจะได้ง่ายแล้วก็สร้างอันนี้1 2 3 4นะ4บล็อกตรงนี้ให้ตรงอย่างนี้นะเป็น2บล็อกลงมาอย่างนี้นะครับนี้นะแล้วก็ใช้คนเกลี่ยวางติดเป็นล้อเช่นเคยอย่างนี้นะครับก็ทำอีกด้านหนึ่งไม่ใช่1 2ต่อมาอีกมาอย่างนี้แล้วก็ใช้มาอย่างนี้นะโอเคครับต่อไปเราก็ใช้อันนี้มาข้างหน้าอย่างนี้นะครับคือทำให้มันยื่นออกมาข้างนอกอีก1บล็อกนะโอเค1 2 3โอเคนะก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปก็ใช้เป็นกระจกบล็อกนะกระจกบล็อกวางอย่างนี้นะครับวางอย่างนี้แล้วก็ใช้บล็อกคอร์ดนะไม่ใช่บล็อกคอร์ดอะไรหรอกนี่นะต่อเป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ยาวนะครับแต่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้นะทำเป็นเสาขึ้นนะอย่างนี้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ส่วนตรงนี้นะให้วางด้วยสลับอันนี้แล้วก็ปิดอันนี้อย่างนี้นะแล้วต่อไปก็อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้นะทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะเป็นทางเข้านะอย่างนี้ตรงกับล้อข้างหลังของตรงนี้ประมาณนี้นะครับก็ปิดไปเลยครับ2บล็อกตรงนี้แล้วก็ปิดให้มันเหลือเป็นประตู2 บานอยู่ตรงนี้ก็พอนะครับอย่างนี้ข้างหลังก็ปิดไปเลยนะเพราะว่าเราจะทำในส่วนของปีกนะปีกในส่วนของปีกนะตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็1 2อะไรอย่างนี้ตรงนี้1 2 3 4นะประมาณนี้นะครับโอ้ไม่ตัดออกจุ๊บแล้วก็ใส่อันนี้แทนโอเคนะต่อไปครับก็ให้มาอันนี้ตรงนี้นะก็ยาวครับ
ปิดอันนี้จนหมดเลยนะปิดป้ายจนหมดนะอย่างนี้นะมันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนนะต่อไปครับก็มาทำข้างหลังกันนะตัวนี้ขึ้นมานะอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ก็ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มาข้างหลังอย่างนี้นะอย่างนี้นะก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็1 2ตรงนี้นะมันตรงกับอันตรงนี้แล้วก็สร้างให้มันเป็นท่อนะอย่างนี้เลยนะให้มันเป็นท่ออย่างนี้นะแล้วก็วางบนสีแดงอย่างนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นกับอะไรล่ะเป็นใบพัดที่อยู่ข้างในที่มันเป็นตะแกรงของพัดลมนะอย่างนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วต่อไปครับ1 2 3 4 5 6นะอย่างนี้ก็มาอีกบล็อกนึงนะอย่างนี้ก็ขึ้นนะอย่างนี้ขึ้นมาเว้นห่างจากตรงนี้1 บล็อกแล้วก็เลยข้างหลังมาอย่างนี้นะส่วนตรงนี้ย่อลงมาอีกนะแต่ว่าผมอยากก็เท่าเดิมอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับย่อมาจากตรงนี้แต่ว่าเอาตรงนี้เกินแล้วก็อันนี้ต่ำแล้วก็มาเท่าเดิม1 2 3เป็น3ช่องใหญ่ๆนะอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้นะนี่ได้ออกมาเป็นปีกประมาณนี้นะก็จะได้เป็นปีกที่สวยงามอยู่นะก็1 2 3 4 5 6นะครับสร้างนะฝนก็ตกอยู่แล้วไม่รู้จะตกไปถึงไหนซึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายแบตหมดเพราะว่าไฟดับนะก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะก็เลยต้องไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะก็จะเครื่องบินออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ต่อไปก็ใช้ประตูเหล็กข้างหน้าตรงนี้นะเปลี่ยนไปใส่เป็นอย่างนี้แทนนะก็ประตูเหล็กมาใส่ถ้าใครอยากติดปุ่มทำอะไรยังไงก็เชิญเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลานะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ